มค่ะรายการเกียร์วิกลี่วันนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมเกี่ยวกับนักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลไปชนะเลิศการออกแบบการควบคุมเรือใต้น้ำณประเทศไต้หวันนะคะไปพบและจะเจอเขาได้ในรายการวันนี้ค่ะนักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลทำผลงานยอดเยี่ยมคว้ารางวัลชนะเลิศการแข่งขัน Handmade Ship Model Contest ณประเทศไต้หวันซึ่งการเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของทีมนักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลซึ่งการแข่งขันแบ่งออกเป็น3ประเภทก็คือการออกแบบเรือขับเคลื่อนอัตโนมัติบนผิวน้ำการออกแบบเรือพลังงานทดแทนและการออกแบบการควบคุมเรือใต้น้ำซึ่งนักศึกษาของภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลได้เข้าร่วมการแข่งขันใน2ประเภทก็คือการออกแบบเรือพลังงานทดแทนและการออกแบบการควบคุมเรือใต้น้ำซึ่งผลงานครั้งนี้สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศการออกแบบเรือประเภทการควบคุมใต้น้ำและยังได้รับรางวัลพิเศษอีก2รางวัลด้วยสวัสดีครับผมชื่อนายชยากรเวชสวรรค์ชื่อเล่นชื่อโยครับมาจากภาควิชาเครื่องกลครับครับสวัสดีครับผมชื่อนายชัยวัฒน์สวัสดิ์นาทีนะครับชื่อเล่นชื่อวัดครับมาจากภาควิชาเครื่องกลครับครับสวัสดีครับผมชื่อนายธนวุฒิแก้วประเสริฐชื่อเล่นชื่อเอกนะครับมาจากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลครับสวัสดีค่ะชื่อนางสาววชิราพรบัวศิริมาจากภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลค่ะสวัสดีค่ะชื่ออัจฉริยาแน่นนันค่ะชื่อเล่นชื่อตูนค่ะจากวิศวกรรมเครื่องกลค่ะสวัสดีครับชื่อวชิรวิทย์เถาชาลีชื่อเล่นชื่อเป็กครับมาจากภาควิชาเครื่องกลครับครับที่มาของโครงการนะครับก็คืออาจารย์ก็ได้ติดต่อพวกเรานะครับว่าให้ไปจะมีโครงการมาคือโครงการที่ไปแข่งขันเกี่ยวกับเรือที่ไต้หวันนะครับพวกเราก็ตัดสินใจไปสมัครกับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็สัมภาษณ์แล้วก็รับมาทำครับก็มีเวลาในการทำประมาณ1 เดือนครับมันเป็นอะไรที่ใหม่ครับมันก็ท้าทายครับคือเราก็ยังไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับก็เลยตัดสินใจที่ทีมของเราก็ประชุมกันว่าเอาอันนี้แหละคือน่าจะได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นเกิดสิ่งใหม่ๆนะครับสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้นะครับคือเรือดำน้ำหรือเรือสำรวจใต้น้ำ ROV นะครับก็หลักๆเลยก็คือจะมีอยู่3ระบบก็คือขับเคลื่อนสามารถขับเคลื่อนใต้น้ำได้นะครับแล้วก็2ก็คือสามารถหยิบจับสิ่งของที่อยู่ใต้น้ำได้นะครับ3ก็คือสามารถมองเห็นสิ่งของหรือวัตถุหรือพื้นที่บริเวณในใต้น้ำครับถึงแม้มันจะมืดนะครับใช้เวลาสร้างประมาณ1 เดือนนะครับคือตามจริงเรารู้ว่าจะทำไอ้นี่2 เดือนครับแต่ว่าตอนนั้นยังมีโจทย์อยู่3 ข้ออยู่ก็คือเราไปเลือกกันแล้วสุดท้ายได้จะสร้างเรือดำน้ำครับตอนเลือกเสร็จก็เลยเหลือเวลาประมาณ1 เดือนก็เลยเป็นการเตรียมการตั้งแต่วางโครงฐานเริ่มทำระบบควบคุมครับแล้วก็มาสร้างตัวเรือแล้วก็เริ่มเอาทุกอย่างมาประกอบประดิษฐ์กันจนถึงได้เป็นตัวนี้ในวันสุดท้ายก่อนไปแค่วันเดียวครับครับสำหรับการใช้งานนะครับคือมันก็สามารถสำรวจใต้น้ำได้ครับคือสามารถหยิบจับสิ่งของจากที่1ไปอีกที่1สมมุติว่ามีเครื่องบินตกในใต้ทะเลอย่างนี้ครับเราไม่ต้องดำลงไปดูเองให้ตัวนี้เป็นตัวช่วยในการลงไปดูครับของตัวเรือเราเนี่ยจะพิเศษกว่าเรือดำน้ำของทีมอื่นๆก็คือกล้องเราเนี่ยสามารถแพลนได้ครับก็คือสามารถคอนโทรลซ้ายขวาขึ้นลงได้แต่ของกลุ่มของทีมอื่นๆเขาจะฟิกกล้องไว้อย่างเดียวคือถ้าจะ
มูฟกล้องเนี่ยคือต้องมูฟเรือไปด้วยครับซึ่งทำให้เสียเวลาในการใช้งานนะครับแต่พวกผมแค่คอนโซลกล้องเลยครับตัวเรือยังอยู่คงที่ทำให้ทำภารกิจได้เร็วขึ้นนะครับส่วนระบบปั๊มนะครับพวกเราก็ออกแบบมาให้มี4ตัวก็คือมีลง2แล้วก็เดินหน้า2ครับควบคุมขึ้นลง2ตัวครับประมาณนี้ครับมีการถ่วงน้ำหนักให้เรือมันสมดุลอยู่ในใต้น้ำด้วยครับการแข่งขันจะมีทั้งหมด2รอบก็คือรอบแรกทุกทีมก็จะเอาเรือลงในที่ที่กำหนดใช่ไหมคะแล้วก็ดำใต้น้ำ3 นาทีหลังจากครบ3 นาทีแล้วก็เอาเรือไปลอดคานนะคะก็คือเข้าแล้วก็ออกพอหลังจากลอดคานเสร็จแล้วก็ไปหยิบวัตถุอะค่ะจากที่หนึ่งไปวางไว้อีกที่หนึ่งพอหลังจากหยิบวัตถุเสร็จแล้วก็นำเรือไปเข้าในอุโมงค์อะค่ะคือจะเป็นอุโมงค์ข้างในจะมืดแล้วก็เขาจะเอาสิ่งของไว้ข้างในก็คือเราต้องเข้าไปสำรวจว่าข้างในอุโมงค์นั้นมีอะไรอยู่ข้างในอะค่ะการแข่งขันครั้งนี้ก็มีทั้งหมด10 ทีมนะคะคือประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้นนะคะนอกนั้นก็เป็นจากมหาลัยในไต้หวันหมดเลยซึ่งมีเข้าร่วมทั้งหมด4 มหาลัยด้วยกันค่ะก็ของพวกเรานะคะได้รับรางวัลทั้งหมด3 รางวัลนะคะก็คือรางวัลชนะเลิศอันดับ1กับอีก2 รางวัลเป็นรางวัลพิเศษค่ะก็คือ Best System Design ก็มีการระบบวางแผนดีกับ Mission Complete ก็คือทำภารกิจได้ครบค่ะตามที่เขาก็ได้กำหนดไว้ทีนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบการทำงานของตัวเรือดำน้ำของเรานะครับระบบหลักๆมีอยู่คือระบบที่1คือระบบขับเคลื่อนนะครับคือปั๊มนะครับเราจะเลือกใช้ปั๊มในการขับเคลื่อนตัวเรือนะครับมีอยู่4 ตัวนะครับคือตัวนี้และก็ตัวนี้คือจะเคลื่อนที่ขึ้นลงครับส่วนข้างๆ2 ตัวจะเป็นตัวเอาไว้เดินหน้าและถอยหลังครับส่วนระบบที่2คือระบบหยิบจับสิ่งของครับก็จะเป็นแขนหนีบที่ทำจากเซรามิกนะครับแล้วก็ระบบที่3คือระบบมองเห็นนะครับคือเราจะใช้กล้องเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ระบบทั่วๆไปก็คือเป็นทั้งเรือจะทำจากจะใช้สายไฟจะใช้พลังงานจากไฟฟ้านะครับในการขับเคลื่อนตัวเรือครับทีนี้เราจะมาดูว่าระบบต่างๆนี้มีความสำคัญยังไงครับเริ่มจากระบบที่1นะครับครับสำหรับแขนหนีบของเรานะครับเราก็ออกแบบให้หยิบจับสิ่งของได้นะครับประมาณความใหญ่ของสิ่งของก็ประมาณ5 เซนติเมตรนะครับแล้วก็เห็นว่าเราจะออกแบบให้มีปุ่มตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อให้เพิ่มแรงเสียดทานให้นะครับของให้หยิบจับได้ติดมากขึ้นนะครับแล้วก็ระบบกล้องนะครับเราจะออกแบบให้กล้องเคลื่อนที่ขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับเพื่อลดพลังงานในการเคลื่อนเรือเราอยากดูข้างๆอย่างนี้ครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปเคลื่อนเรือทั้งลำเราดูแค่กล้องนะครับเห็นภาพต่างๆได้นะครับแล้วก็ระบบกันน้ำนะครับเราก็จะมีเทปกาวที่เป็นกันน้ำครับแล้วก็ข้างในก็จะอัดไปด้วยจระบีนะครับคือกันน้ำอีกชั้นหนึ่งคือถ้าน้ำดูดลอดเข้าไปก็จะเจอจระบีที่เป็นคนละเนื้อกับน้ำครับคนละผิวกับน้ำทำให้แบบมันกันน้ำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เรือเราเนี่ยคือมันต้องจมน้ำใช่ไหมครับการที่จะจมน้ำได้เนี่ยหรืออยู่ใต้น้ำได้ในความหนาแน่นมันต้องใกล้เคียงกับน้ำมากที่สุดนะครับแล้วก็ออกแบบให้เราก็พยายามตอนแรกมันลอยครับเราก็หามวลถ่วงมันให้จมเท่ากับประมาณว่าให้มันลอยอยู่ในน้ำปิ่มๆน้ำครับ
แล้วก็ใช้ปั๊มในการกดลงขึ้นลงอย่างนี้ครับ ครับสำหรับระบบปั๊มนะครับคือทำไมเราถึงเลือกปั๊มครับเพราะว่าปั๊มจะกันน้ำนะครับถ้าเราไปเลือกใช้มอเตอร์ในการขับเคลื่อนเราต้องทำระบบกันน้ำครับซึ่งมันจะทำให้เราเสียเวลาไปครับเราจึงเลือกใช้ปั๊มครับ4 ตัวเลยครับแล้วก็เราก็จะตัดปั๊มตอนแรกไม่ได้มีรูปทรงนี้นะครับคือเราต้องตัดปั๊มออกครับปั๊มนี้ก็คือปั๊มทั่วๆไปครับเป็นปั๊มที่ใช้ในการปั๊มน้ำทั่วๆไปใช่ครับเราตัดมันออกให้มันอยู่ในรูปทรงแบบนี้ครับแล้วก็มันจะมีขาที่ต่อกับใบพัดเนี่ยครับขาที่ต่อกับเพลาครับซึ่งเราไม่เอาไปต่อกับเพลาครับเราเอาไปต่อกับใบพัดที่เป็นใบพัดที่ใช้ในเรือครับมี3 แฉกครับแล้วก็มียอเพื่อเชื่อมในการติดกันระหว่างขาปั๊มกับตัวใบพัดนะครับแล้วก็ระบบปั๊มเราเนี่ยสามารถปรับระดับความแรงได้ครับตรงนี้สำคัญมากครับในการเคลื่อนที่ในใต้น้ำเพราะว่าถ้าเกิดเราทำให้ปั๊มมันวิ่งได้แค่ความเร็วเดียวจะทำให้ไม่สามารถควบคุมระยะทางในการวิ่งได้ครับเราจึงทำระบบให้มันสามารถหลีไฟเพื่อทำให้ปั๊มหมุนเร็วหมุนช้าตามที่เราต้องการนะครับ พวกเราคิดคอนเซปต์ไว้ว่าให้มันเหมือนตัวด้วงครับซึ่งหมายความว่ายังไงก็คือตัวด้วงมีเขาเอาไว้หยิบจับสิ่งของเขาก็เหมือนด้านหน้าของเรือเราเนี่ยครับที่เป็นตัวหยิบจับครับส่วนด้วงก็มีขาทั้งหมด6 ขาเราก็ออกแบบให้เป็นขาออกมาอย่างเงี้ยครับเป็นท่อออกมาครับแล้วก็ส่วนด้านหน้า2ตรงนี้คือเอาไว้กันกระแทกครับเพราะว่าเราเวลาอยู่ในน้ำเราจะมองภาพเหมือนไม่ครบทั้งตัวเรือใช่ครับเหมือนมันไม่ครบทั้งตัวเรือเราจึงทำท่อออกมาประมาณ15 เซนนะครับเพื่อกันเวลาวิ่งเข้าชนสิ่งของอะไรอย่างนี้ครับมันจะไปชนตรงขอบก่อนคือพวกเรากลัวไปชนแขนหนีบซึ่งมันไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วครับแล้วก็ด้านขอบด้านข้างครับเราจะทำเป็นพลาสติกยื่นออกมาอย่างนี้เพื่อเวลาทำภารกิจที่มันอยู่ใกล้กับกำแพงครับไม่ให้มันไปขูดกับตัวใบพัดครับซึ่งถ้าใบพัดเรามันหมุนเร็วอยู่แล้วครับแล้วถ้าไปขูดกับกำแพงหรือว่าขอบกับอะไรสักอย่างนี้มันจะแตกทันทีเลยครับซึ่งถ้าแตกมานี่เราคงต้องซ่อมกันยาวครับเราจึงทำไอ้ตัวนี้มากันไว้ครับไม่ให้มันไปชนกับกำแพงครับสำหรับระบบควบคุมนะครับเราก็ใช้คนในการควบคุม2 คนนะครับเพราะว่าในการควบคุมมันต้องควบคุมหลายตัวแปรนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มกล้องหรือว่าแขนหนีบนะครับเราก็เลยแบ่งกันเป็น2 คนเพื่อให้การควบคุมง่ายขึ้นแต่ว่า2 คนต้องมีการประสานงานกันอย่างดีนะครับคนแรกนะครับจะควบคุมการเคลื่อนที่นะครับซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นลงอะไรอย่างนี้ครับแล้วคนที่2ก็จะควบคุมกล้องกับแขนหนีบนะครับให้สัมพันธ์กันนะครับครับสำหรับการมองนะครับเราก็ต้องมองผ่านกล้องโดยผ่านจอคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มองต่อกล้องลงไปใช่ไหมครับแล้วก็ต้องดูผ่านกล้องตลอดนะครับเราไม่สามารถเห็นเรืออยู่ตำแหน่งไหนในใต้น้ำได้ครับเรารู้แค่ว่ากล้องไปถึงไหนเราก็ดูได้แค่นั้นแหละครับเราก็ต้องฝึกมาเป็นอย่างดีนะครับแต่ความจริงแล้วก็ฝึกแค่2 วันนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขอยู่ครับ
ก็แต่ว่าก็ประสบความสำเร็จพอสมควรครับ ความรู้สึกในการแข่งขันนะครับ ก็เข้าร่วม ก็คือเราไปต่างแดนครั้งแรก ก็คือไปประเทศจีนครั้งแรกครับ แล้วภาษาครับมันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ก็คือเขาใช้ภาษาอังกฤษได้น้อยมากในประเทศเขาใช้ภาษาจีนกลางกันอย่างเดียว ก็เลยการสื่อสารก็เลยอาจจะบกพร่องไปเยอะด้วยนะครับ ส่วนความรู้สึกสุดท้ายก็ประทับใจในหลายๆด้านหลายๆเรื่องประเพณีวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้ของเขาก็คล้ายๆบ้านเราอะครับครับขอบคุณครับ โอเคก็รู้สึกดีนะคะที่ไปแล้วประทับใจเพื่อนๆที่ไต้หวันที่พวกเขามาดูแลพวกเราคือถึงแม้ว่าจะสื่อสารกันค่อนข้างจะติดขัดไม่ค่อยรู้เรื่องบ้าง แต่พยายามจะปรับตัวเข้าหากันทั้งสองฝ่ายพยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็เป็นอะไรประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจนะคะ คือนี่เป็นครั้งแรกของเราแล้วผลที่ออกมาก็เกินคาดอะค่ะแล้วก็เป็นการฝึกเป็นการฝึกนอกสถานที่คือเราได้ใช้สิ่งที่เราเรียนมาใช้กับเรือดำน้ำตัวนี้ค่ะแล้วก็ได้ฝึกภาษาด้วยค่ะเพราะว่าเราต้องใช้ภาษาอังกฤษพูดกับเขาอะค่ะ ครับก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งทำให้ในการสร้างชื่อเสียงให้กับคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ทำให้ต่างชาติได้รู้จักมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็รู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นครับผม ครับผมก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่ได้ใช้ความรู้ในสิ่งที่เรียนมาในทฤษฎีนะครับมาเป็นปฏิบัติ แล้วก็ได้ทำอะไรในสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำได้เป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นเล็กๆที่จะนำไปสู่รุ่นน้องๆให้ได้ทำต่อไปอย่างเงี้ยครับคือเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะครับก็รู้สึกภาคภูมิใจมากครับ รู้สึกประทับใจครับในการทำงานเป็นทีมในครั้งนี้ครับเพราะว่าเวลาเราเจอปัญหามาอย่างนี้เราจะช่วยกันทำแล้วก็แก้ปัญหามันได้ด้วยดีตลอดนะครับเพราะว่าความสามัคคีนี่นะครับและการทำงานเป็นทีมครับครับสุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.รัชพลนะครับหัวหน้าภาควิชาเครื่องกลที่เห็นความสำคัญของการแข่งขันในครั้งนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศิริวิทย์นะครับที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของเราที่ให้ความช่วยเหลือเรามาตลอดนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆป.เอกป.โทภาควิชาเครื่องกลนะครับที่ช่วยให้คำแนะนำเทคนิคดีๆต่างๆให้เรานะครับแล้วก็ขอขอบคุณชุมนุมแมคคาโทนิกนะครับที่สอนให้เรารู้จักกับระบบต่างๆนะครับเราได้ไปเรียนรู้กับเขามาก็เยอะมากครับก็ขอขอบคุณโปรเฟสเซอร์หงและโปรเฟสเซอร์หวังนะครับที่เป็นอาจารย์ผู้จัดในครั้งนี้ครับที่มาสอนพวกเราด้วยตัวเองนะครับคือลงทุนมาสอนพวกเราในเรื่องของเบสิกในการสร้างนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ไต้หวันที่ช่วยเราในการในเรื่องของภาษาในเรื่องของการสื่อสารต่างๆนะครับช่วยเราในการใช้ชีวิตในที่นั่นนะครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับในการออกแบบเรือใต้น้ำนะครับที่เราชนะเลิศการแข่งขันที่ประเทศไต้หวันนะครับวิชาเนื้อหาที่นักศึกษาจะต้องรับทราบและรู้นะครับก่อนที่จะไปทำการแข่งขันก็ประกอบไปด้วยวิชาด้านเกี่ยวกับวิชากลศาสตร์ของไหลนะครับเกี่ยวกับการออกแบบใบพัดนะครับเป็นวิชา Fluid Machinery นะครับแล้วก็เป็นวิชาการควบคุมอัตโนมัตินะครับในการคอนโทรลอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงวิชาเกี่ยวข้องกับด้านแมคคาทรอนิกส์ในการควบคุมส่งสัญญาณนะครับพวกนี้นะครับที่มาของการที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมในการแข่งขันในปีนี้ก็เนื่องจากว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะครับได้มีข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยที่ไต้หวันกับของขอนแก่นที่ผ่านมาก็มีการเยี่ยมเดินทางไปมาระหว่างอาจารย์และนักศึกษาระหว่าง2มหาวิทยาลัยกันอย่างต่อเนื่องในปีนี้เองภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลก็ได้มีโอกาสเชิญอาจารย์จากประเทศไต้หวันมาร่วมสอนในวิชาภายในภาควิชาในระหว่างที่สอนก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆในการพัฒนานักศึกษานะครับซึ่งทางอาจารย์ไต้หวันก็เล่าให้เราฟังว่ามีการแข่งขันเรือตรงนี้ด้วยเราเองก็ไม่เคยเรียนรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเพราะส่วนใหญ่ที่ภาคเครื่องกลของเราก็จะเรียนทางด้านยานยนต์ออกแบบทางยานยนต์พาหนะบนบกเป็นหลักนะครับทางเรือนี่ไม่ค่อยได้มีเนื่องจากจังหวัดขอนแก่นเราก็ไม่ได้ติดน้ำติดทะเลก็เลยมีความสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องนี้ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ก็เลยบอกอาจารย์ไต้หวันไปว่าสนใจที่จะเข้าร่วมนะครับเพราะนั้นก็เลยให้ทางอาจารย์ไต้หวันส่งข้อมูลรายละเอียดมาแล้วก็ให้อาจารย์ไต้หวันได้ช่วยสอนเทคนิคการออกแบบเรือให้เราด้วยนะครับให้กับนักศึกษาของเราที่เข้าร่วมในครั้งนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็ส่งใบสมัครเข้าร่วมแข่งขันแล้วก็ไปแข่งขันนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่นักศึกษาของเราได้ออกแข่งขันแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ออกไปต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็แต่ที่ไต้หวันเองเนี่ยจัดประมาณ7 หรือ 8 ครั้งแล้วนะครับเราไปครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ชนะเลิศมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเพราะว่าเอาชนะเด็กไต้หวันได้แล้วชนะที่ว่าเนี่ยเป็นการชนะแชมป์เก่าของเขาด้วยแสดงว่าตลอด 7-8 ปีที่เขาทำมาเนี่ยเราไปชนะแชมป์เขาก็แสดงว่านักศึกษาวิศวะของเราเองก็มีความเก่งไม่ด้อยที่อื่นซึ่งเราก็เคยศึกษากันมาว่าไต้หวันเองก็เป็นประเทศที่มีความเจริญทางด้านวิศวกรรมแต่พอเราก็ไปเจอก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนักนะครับพอเราไปแข่งขันก็ทำให้เราชนะการแข่งขันครับก็จากการเข้าแข่งขันในครั้งนี้นะครับเราก็คิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากที่จะให้นักศึกษาของเรามีโอกาสไปเรียนรู้ประสบการณ์ต่างประเทศนะครับก็เป็นการเตรียมความพร้อมนักศึกษาให้มีความพร้อมทางหนึ่งด้วยก็เลยคิดว่าจะส่งไปทุกปีนะครับส่งทุกปีแล้วก็ในอนาคตในชุมนุมในภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลของเราเองก็จะตั้งชุมนุมวิศวกรรมเกี่ยวกับด้านการออกแบบทางเรือขึ้นมาเพื่อให้มีความยั่งยืนเกิดขึ้นด้วยนะครับเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการจัดกิจกรรมตลาดนัดวิศวกรม.ดินแดงขึ้นเพื่อให้นักศึกษาของคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่กำลังจะมองหางานได้มีโอกาสเลือกสมัครงานกับบริษัทที่สนใจร่วมทำงานด้วยโดยงานนี้มีบริษัทชั้นนำกว่า 30 บริษัทที่มาร่วมสมัครงานอย่างไรก็ตามนับเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะทำให้น้องๆนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่จะได้ก้าวสู่การเป็นบุคลากรทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่ดีมีคุณภาพพร้อมออกรับใช้สังคมตามที่ได้ร่ำเรียนมาและนอกจากกิจกรรมตลาดนัดวิศวกรม.ดินแดงแล้วคณะวิศวกรรมศาสตร์โดยภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการได้จัดประชุมวิชาการด้านโลจิสติกส์และโซ่อุปทานครั้งที่ 13ในหัวข้อโลจิสติกส์และโซ่อุปทานสำหรับประชาคมอาเซียนโดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์กิติชัยไตรรัตนสิริชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธานกล่าวเปิดงานและผู้ช่วยศาสตราจารย์วีรพัฒน์เศรษฐสมบูรณ์หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการเป็นผู้กล่าวรายงานต่อจากนั้นเป็นการกล่าวบรรยายพิเศษเรื่อง Food Business Logistics in ASEAN โดยคุณดนัยคารัสซี่รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านซัพพลายเชนบริษัทเจริญภูกภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนสำหรับการประชุมวิชาการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมงานวิชาการในสาขาที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์และโซ่อุปทานและสนับสนุนให้นักวิชาการได้เผยแพร่ผลงานการค้นคว้าวิจัยสู่วงการวิชาการทั้งภายในและภายนอกประเทศอย่างกว้างขวางและเพื่อเป็นการนำผลงานวิจัย
และผลงานวิชาการไปสู่การปฏิบัติในภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเป็นกิจกรรมร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกด้วย เป็นที่น่าปลื้มใจสุดๆเลยค่ะสำหรับผลงานอันยอดเยี่ยมของนักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะคะที่เดินทางไปแข่งขันณต่างประเทศครั้งแรกก็สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศได้นะคะอย่างนี้เราต้องกดไลค์ให้ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางรายการเกียร์วิกลี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆนักศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลมาณโอกาสนี้นะคะสำหรับรายการเกียร์วิกลี่ในเทปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเกียร์วิกลี่ได้ใหม่นะคะในครั้งต่อไปวันนี้ดิฉันจารุณีนูนมาและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ I'll never be the same. I really wanna love somebody.